สวัสดีจ้าวันนี้หาทำจะพามาทำมันฝรั่งอบชีสเริ่มจากมันฝรั่งต้มสุกแล้วก็หมูสับเบคอนหรือจะเป็นเบคอนเฉยๆก็ได้เบคอนลมควันก็ได้แล้วก็ครีมชีสกระเทียมใบพาสลีย์หรือถ้าไม่มีก็เป็นครีมชีสปกติก็ได้แล้วก็ชีสตามใจชอบเลยจ้าเริ่มจากใส่น้ำมันผัดหมูสับแล้วก็เบคอนปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยดำแต่ต้องระวังหน่อยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเบคอนเนี่ยจะมีรสชาติเค็มถ้าเกิดว่ารสชาติเค็มเนี่ยบางทีเราไม่ใส่เกลือเลยก็ได้นะจ๊ะแล้วก็ใส่เครื่องเทศฝรั่งลงไปก็จะมีออริกาโนไทม์แล้วก็โรสแมรี่แล้วก็ผงกระเทียมแล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันแล้วก็พักไว้นะจ๊ะเสร็จแล้วเรามาต่อที่มันฝรั่งของเราผ่าครึ่งเลยจ้าจากนั้นเราก็มาคว้านเนื้อในมันฝรั่งต้องคว้านแบบให้มันพอมีเนื้อมันฝรั่งอยู่ข้างในหน่อยนะไม่งั้นมันจะแตกง่ายนะจ๊ะคว้านเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่เนยลงไปซึ่งมันฝรั่งเนี่ยเขามีความระอุคือร้อนๆอยู่แล้วเนี่ยใส่เนยลงไปแล้วมันก็จะละลายแล้วก็ผสมเข้ากันง่ายขึ้นจ้าจากนั้นเราใช้ไข่ไก่1 ใบเป็นตัวประสานเนื้อมันฝรั่งกับหมูเนาะแล้วก็บดยีอย่างนี้แหละเสร็จแล้วใส่ครีมชีสลงไปเลยจ้าแล้วก็ผสมอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เข้ากันมากขึ้นจากนั้นก็ตามแต่กิเลสเราเลยจ้าใส่ชีสลงไปรัวๆเลยแล้วก็คลุกๆผสมให้มันเข้ากันจากนั้นเราก็เตรียมมันฝรั่งที่เราคว้านเนื้อไว้นั่นแหละแล้วก็ใส่ไส้มันกลับลงไปเพื่อเตรียมพร้อมจะเข้าเตาอบตักไส้พูนๆเลยนี่ชอบเสร็จแล้วก่อนเข้าเตาอบเราก็ต้องโรยชีสก่อนเนาะชีสอีกแล้วชอบเอาเข้าเตาอบที่250องศา30นาทีหรือถ้าเตาบ้านใครเนี่ยแรงเนี่ยก็อาจจะประมาณ25นาทีเราก็ได้หม่ำแล้วเนาะเย้มาแล้วเตรียมจุ้งได้เลยแต่ต้องระวังหน่อยนะเพราะว่ามันฝรั่งตอนออกมาเนี่ยออกมาจากเตาอบเนี่ยมันร้อนมากลิ้นพองเอานะจ๊ะเธอจ๋าเมียมโอเคแล้วเรามาดูกันว่าอาทิตย์หน้าเราจะทำอะไรเนาะจะพาไปทำอะไรกันอีกเรามาดูไปเล่น